สบายดีมูและ FC สุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่2สักแกนปักเซ่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศแล้วก็ขอกลับสบายดีอีกครั้งพี่น้องตอนนี้พายุขาวพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งไปหมดแล้วพี่น้องเพุ่นเนาะตอนนี้ที่พักของเฮาเป็นพะย่างกับปิวไปหมดเลยเนาะบ่ว่าสิเป็นหมูมอนปิวกระถึกเนาะแล้วมันล่มพายุยังพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อวันคันวันที่24พี่น้องพายุเขาตอนนี้ก็พยายามไปเมิดแหละเนาะจะเป็นสินอนได้หรือบ่มื้อแลงนะสาวใครเนี่ยติเนาะอยู่ไปเมิดพยายามขาดก็ไม่จะบางคนเขาจะแห้งขาดจะบ่เหลือนี่ว่าพยายามใหม่เด้นี่ถ้าพยายามเก่าพอดีมันพลอยไปเมิดเลยพี่น้องหนาวอ่ะล่ะล่มขนาดคุณน่ะเบิ่งพี่น้องมาอยู่แจ่นี่เพราะว่ามันขากอไผ่มันขากอไผ่มันก็เลยล่มมาแห้งมองนี่นะหันซ้ายว่าพี่น้องก่อนล้างสังเกตกอไผ่ผลน้ำผลล้างสังเกตกอไผ่สังเกตกอไผ่หูถวยบวงหรือว่าหัวยังเป้วกันสนั่นเลยพี่น้องเลยเบิ่งหันไปแต่หัวตอนล่มว่าทำอิฐเนาะนี่เด้ตอนนี้ก็พยายามมันออกจากอันนี้แล้วพี่น้องสาดกะออกจากอันนี้มดล่มแห้งแล้วคุณนะเสียงพยางข้างน้องมีน้านอนโอนะคุณนะสักแค่กะอย่าล่มเถอะคนก็เลยบังโอพี่น้องจับพระแพร่อะไรสิแล้วพี่น้องสับปะโยมันนะโอ้เสียงหลอกสนั่นบางพร้อมน้องกลุ่มกับพ่อแหลวนะเปลวนอนที่หลงนอนเป็นวัดอยู่ล่มแห้งละโอ้สมับพยางแท้ออกมดแล้ววันนี้พยางห้าออกมดแต่จังปางแล้ววันนี้วิมองยูละห้าพวกนี้เห็นแนวได้วันนี้วิมองยูละพี่น้องเอ้ยวิมองยูแล้ววันขันวันที่24พายุยังขาวคักน้องป้าคักวันนี้สาวกับพี่ฮัทสาวไปล็อกคุณจะล็อกสาวที่รถอ่ะวันนั้นพี่น้องปิวไปสนั่นเหรอสาที่อยู่ที่นอนไปมั้งคุณน่ะล่มตั้งแต่ประมาณกินข้าวเช้าแล้วพอแล้วพี่น้องแล้วก็เริ่มล่มมาเลยประมาณ10 โมงเนาะล่มมาเลยพี่น้อง10 โมง 11สักแค่มาอยู่หน้าแท่กับโบโหฝนฟ้าอากาศเป็นแนวใดนะพี่น้องพายุข่าวบอหรือว่ายังจักวันนะพี่น้องก็คอมเมนต์บอกสักแค่ในเด้อพี่น้องโมโหยังอยู่หน้า8 ให้พี่น้องเดี๋ยวก็สิได้เมื่ออะไรแหละมาอื่นเนาะมาอื่นมาหื้อกาสิแล้วพี่น้องเนาะถามว่าเป็นแน่นี่โอ้ยจะเป็นจะได้เดี๋ยวพี่น้องหยาดล่มเลยเพราะว่าห้าก็อยู่กองกลางเดินแน่หน่อยเนาะแล้วก็ถามว่ามีแต่คนใหญ่บ่เป็นยังเดี๋ยวพี่น้องเล็กหน่อยอีต้นเนาะนี่ดีแต่บนมีฝนนะขั้นฝนนี่ผู้เดียวมีหมองอยู่พี่น้องเลยจักสิไปสนเที่ยงหน้าไพ่ดอกเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สักแค่ขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าแพ้มาคลิปนี้ฝากก็ไลค์ก็แชร์อันนี้ตอนนี้เพิ่นลงโลกาอยู่เนาะเห็นนะเป็นกำลังใจสักแค่นำเนาะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ก็ติดตามนั่นพี่น้องพี่บ่ผ่านคลิปมาของสักแค่ปากเซ่เขากล่าวเข้ามาสบายดีจ้าพี่น้องโลกเป็ดกับโลกไก่กับไปมดเหรอพุ่นนะ